วัสดีค่ะน้อยนะคะจาก Toyota บางกอกค่ะวันนี้น้อยจะพามาดูรถ Smart Cap นะคะ Levo Smart Cap นะคะรุ่นนี้เป็นรุ่น NT นะคะเป็นรุ่นที่ไม่มีวิทยุนะคะไม่มีเครื่องเสียงแต่ว่าเราใส่มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะอยู่ข้างในเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะมันจะเป็นเครื่องเล่นนะคะขนาดจอนะคะก็คือ10 นิ้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูกันแต่เบื้องต้นเดี๋ยวจะพามาดูรถคันนี้ก่อนว่าสวยๆอย่างเงี้ยเราตกแต่งอะไรมาบ้างนะคะก็จะมีในเรื่องของนะคะจะเป็นชุดสเกิร์ตนะคะสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะสเกิร์ตรอบคันนะคะสเกิร์ตรอบคันแล้วก็จะมีในเรื่องของนี่เลยค่ะคิ้วล้อนะคะอันนี้เราเพิ่มเติมคิ้วล้อตกแต่งขึ้นมานะคะเพื่อสร้างมิตินะคะให้มันดูใหญ่ขึ้นบึกบึนขึ้นนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะล้อแม็กของเรานะคะเป็นขนาด18นะคะล้อแม็กพร้อมยางขนาด18ยังไงล่ะคะถูกใจไหมทีนี้เดี๋ยวจะพามาดูข้างในกันนะคะนี่ไงที่อยากให้ดูคือหน้าจอขนาด10 นิ้วเลยค่ะโอ้โหใหญ่มากมาค่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะโอเคอันนี้เป็นคิ้วตกแต่งล้อด้านหลังนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพามาดูจะเป็นสเกิร์ตชิ้นหลังนะคะรุ่นนี้เราจะไม่ทำกันชนท้ายมานะคะ